สวัสดีครับผมปลื้มและคุณกำลังชมมี plus channel ในรายการตอนนี้นะครับเราจะมาทำกล่องให้กับ Original Prusa i3 Mark II กันครับชื่อยาวมากเครื่อง 3D Print Original Prusa i3 Mark II เนี่ยนะครับผมจะขอเรียกสั้นๆว่าเครื่อง Prusa แล้วกันนะชื่อมันยาวเครื่อง Prusa นะครับเป็นเครื่องที่สยาม RepRap เนี่ยให้มี plus ยืมใช้นะครับเพราะว่าอยากจะให้เราเนี่ยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ 3D Printer เพื่อให้คนไทยได้รู้จัก 3D Printer มากขึ้นด้วยตรงส่วนนี้ผมจะไม่เล่าเยอะแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในวิดีโออื่นอีกทีนึงแล้วกันนะเหตุผลที่ผมอยากจะทำกล่องครอบมันนะครับมีหลายเหตุผลด้วยกันเหตุผลแรกเลยก็คือบ้านผมเนี่ยมันมีฝุ่นเยอะมากนะครับถึงแม้ว่าเครื่อง 3D Print จะอยู่ในห้องทำงานข้างบนก็ตามแต่ว่าห้องทำงานก็มีฝุ่นเยอะมากทั้งขนแมวทั้งฝุ่นต่างๆนะครับซึ่งเครื่อง 3D Print เนี่ยมันจะมีพาร์ทที่เขาชุบน้ำมันเอาไว้เวลาขนแมวไปติดเนี่ยมันติดง่ายมากเลยนะครับเพราะนั้นอันดับแรกเลยคือเราอยากจะป้องกันฝุ่นอันดับที่2นะครับก็คือเวลาที่เราจะปริ้นพลาสติกที่มีอัตราความหดตัวสูงๆเช่น ABS นะครับเราจำเป็นต้องควบคุมอุณหภูมิรอบๆของหัวปริ้นให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นกล่องนี้จะเป็นตัวช่วยในการควบคุมอุณหภูมิรอบๆหัวปริ้นให้คงที่นะครับเพื่อเราสามารถปริ้นพลาสติกที่ปริ้นยากๆได้ง่ายขึ้นอันดับที่3อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับเครื่องปริ้นเท่าไหร่นะแต่ว่าผมมีเทคนิคในการเปิดตู้อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทดลองมานานแล้วนะครับแต่ว่าผมยังหาโอกาสทดลองไม่ได้นี่เป็นโอกาสที่ดีในการทดลองระบบที่ผมออกแบบเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะอย่างที่เห็นบนโต๊ะนี่นะครับเราก็จะมีกรองอะคริลิกมหึมาอยู่นะครับจริงๆแล้วกล่องนี้ทำจากโครงไม้แล้วเป็นหน้าต่างอะคริลิกก็ได้มันจะถูกกว่านี้มากนะครับแต่ว่าที่ผมทำจากอะคริลิกทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าผมจะสามารถออกแบบในคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็สามารถไปสั่งทำโดยไม่ต้องมานั่งตัดไม้เพราะตอนนี้ผมมีเวลาน้อยนะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบที่ผมใช้เวลาออกแบบประมาณ6ชั่วโมงนะก็มันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกผมอยากจะให้เมื่อผมเลเซอร์มาแล้วผมสามารถนำมาประกอบกันได้โดยที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในดีเทลมันจะเยอะมากนะแล้วก็ใช้เวลาเลเซอร์ค่อนข้างนานนะครับทำให้มันแพงแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้นะครับไม่ต้องทำจากอะคริลิกก็ได้นะความยากของโปรเจกต์นี้นะครับก็คือการระบุว่าเราอยากได้กล่องขนาดเท่าไหร่เพราะว่า 3D Printer เนี่ยเราจะต้องเผื่อการเคลื่อนที่ของหน้าโต๊ะด้วยเผื่อการเคลื่อนที่ของกล่องมอเตอร์ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องวัดขนาดให้พอดีผมไม่อยากให้มันใหญ่เกินไปเพราะมันจำเป็นต้องตั้งบนโต๊ะได้นะครับแล้วมันก็จะมีช่องที่เราต้องเสียบสายไฟเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องทำพอดีนะสิ่งเดียวที่เราต้องทำหลังจากการเลเซอร์มาแล้วนะครับก็คือการตาร์ปรูต่างๆแล้วก็ขยายรูสำหรับหัวสกรูสำหรับใส่หัวสกรูจมนะครับหรือว่าเป็นหัว F นั่นเองเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันที่สว่านแท่นครับเอาละครับหลังจากที่เราจัดการกับรูทั้งหมดเรียบร้อยนะครับเราจะมาทำการประกอบกันอธิบายคร่าวๆก่อนนะตอนนี้ผมเอาชิ้นแผ่นฐานนะครับมาวางไว้บนจานหมุนที่เราเคยทำในรายการเนาะเหมือนกล่องที่ผมทำเนี่ยมันจะรวมแผ่นฐานไปด้วยผมไม่ได้ทำแค่ฝาครอบนะครับผมจะทำทั้งกล่องเลยเวลาที่ผมขนย้ายเครื่องเนี่ยผมจะได้ยกไปทั้งกล่องเลยไม่ต้องเอาเครื่องออกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องมาลองวางกันก่อนว่าเครื่องมันวางอยู่ในฐานที่เราทำมาได้หรือเปล่าตัวเครื่อง Prusa นะครับมันจะเป็นเครื่องที่ทำโดยแนวคิด RepRapก็คือการนำเครื่อง 3D Print เนี่ยมาสร้างเครื่อง 3D Print อีกทีนึงเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนสีส้มๆทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยนะมันจะเป็นชิ้นส่วนที่ 3D Print ขึ้นมานะครับแล้วมันเป็นเครื่องที่เราสามารถซื้อมาประกอบเองได้เพราะฉะนั้นแต่ละส่วนเนี่ยมันสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะถอดส่วนที่เป็นจอออกมาก่อนเพราะว่าส่วนนี้เราจะติดอยู่ข้างนอกกล่องนะครับถ้าเราสังเกตนะครับจะเห็นว่าฐานของกล่องเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวเครื่องปริ้นค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกนะครับว่าในการทำเนี่ยเราจะต้องคำนวณถึงระยะการเคลื่อนที่ของโต๊ะด้วยซึ่งถ้าผมปรับการเคลื่อนที่โต๊ะมาด้านหน้าแบบนี้จะสังเกตว่าเห็นไหมครับว่ามันกินที่ออกมาเยอะกว่าฐานนะครับนี่นะครับรวมถึงด้านหลังนะครับเวลาที่โต๊ะมันเลื่อนไปด้านหลังสุดเนี่ยมันต้องเผื่อระยะให้สายตรงนี้ไม่ชนกับฝากล่องด้านหลังนะครับทีนี้เดี๋ยวอันดับแรกนะผมจะทำการประกอบกล่องแค่4ด้านก่อนคือฐานด้านข้างแล้วก็ด้านบนเพื่อที่ว่าผมจะได้กำหนดถูกว่าผมควรจะติดเครื่อง 3D Print เนี่ยตรงไหนของฐานนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะถอดสิ่งนี้ออกก่อนนะมันเป็นที่วางม้วนพลาสติกนะครับซึ่งเราสามารถถอดออกได้นะเดี๋ยวผมจะยกเครื่องลงก่อนนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการประกอบก่อนคือการประกอบแบบนี้นะครับผมเรียกเองนะผมไม่รู้คนอื่นเรียกว่าอะไรผมเรียกมันว่าการประกอบแบบช่องตัว T นะครับก็คือเวลาเราเลเซอร์อะคริลิกมาเนี่ยเราจะเลเซอร์มาเป็นรูปตัว T แบบนี้ซึ่งช่องตัว T อันนี้มันก็จะพอดีกับขนาดของนัท
สกรู M3 เนี่ยนะครับแล้วใส่น็อตเข้าไปในช่องแบบนี้เสร็จแล้วพอเราเอาอะคริลิกชิ้นล่างมาประกบใช่ไหมครับเราก็จะใช้สกรูเนี่ยยึดอะคริลิกแผ่นล่างเข้ากับชิ้นนี้เอาไว้ด้วยนัทตัวนี้นะคือต้องอธิบายฟังแบบนี้ก่อนเพราะว่าของจริงมันเล็กมากนะครับเทียบกับขนาดชิ้นที่มันใหญ่เนี่ยคุณอาจจะมองไม่เห็นว่ามันประกอบยังไงนะครับผมจะพยายามอธิบายให้ได้เข้าใจมากที่สุดแล้วกันนะมันเป็นดีเทลอะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้ประจำก็เลยอยากจะอธิบายฟังอย่างอันนี้นะครับเป็นชิ้นด้านข้างเนาะชิ้นด้านข้างเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่องตัวทีข้างบนเนี้ย3ตัวทีข้างล่างเนี้ย2ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรายิงสกรูเนี่ยมันก็จะเป็นสกรูแนวนี้3ตัวแล้วก็สกรูแนวนอนเนี้ย2ตัวนะครับเพื่อให้มันเกิดแรงยึดทั้ง2ด้านคือลักษณะเหมือนบ็อกซ์จอยต์ในงานไม้นั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับผมเอาสกรูใส่เข้าไปในร่องนี้แล้วผมก็จะไขยึดเข้าไปนะนี่นะครับฝั่งนี้หัวสกรูจะอยู่ด้านข้างฝั่งนี้หัวสกรูจะอยู่ด้านล่างเพื่อให้มันช่วยกันยึดทั้ง2แนวนะครับประมาณนี้เอาละครับนี่คือด้านข้างที่เราประกอบเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้ผมประกอบมัน3ด้านแล้วนะครับก็คือด้านล่างด้านข้างนะครับแล้วก็มีคานด้านบนตรงนี้ที่เป็นตัวยึดผนัง2ข้างเอาไว้ไม่ให้มันแยกออกจากกันนะครับเหตุผลที่ผมจะต้องประกอบด้านข้างขึ้นมาก่อนเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่ากล่องอันนี้มันยากตรงการออกแบบเพราะว่าเวลาเราวัดขนาดของ 3D printer ตัวนี้ขนาดของ 3D printer เนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ว่างๆเราต้องคิดเผื่อการเคลื่อนไหวของมันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเล็งยากนิดนึงแล้วมันจะมีบางจุดนะที่มันต้องเป๊ะมากๆไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับก็คืออย่างเช่นตรงด้านข้างตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบปลั๊กแล้วก็สวิตช์เปิดปิดเครื่องซึ่งอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับผมจะต้องทำผนังขึ้นมาก่อนเพื่อจะดูว่าผมควรจะตั้ง 3D printer ตรงไหนแล้วผมจะทำการยึด 3D printer เนี้ยเข้ากับชิ้นฐานนะครับซึ่งเราจะยึด 3D print เนี่ยเข้ากับฐานด้วยชิ้นส่วนที่เราปริ้นมาจากเครื่องปริ้นนี้แหละนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนที่ทำจาก PLA นะแล้วก็มีลักษณะเป็นรูปตัว U คว่ำแล้วก็มีรูตรงกลางแบบนี้อันนี้คือชิ้นที่ผมยังไม่ได้แกะซัพพอร์ตอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราต้องแกะไอ้ส่วนที่เป็นซัพพอร์ตตรงนี้ออกทิ้งไปซะก่อนนะครับก่อนจะเอาไปใช้งานได้ทีนี้เนี่ยชิ้นนี้นะครับมันก็จะพอดีกับช่องตรงนี้เสร็จแล้วเราสามารถที่จะใช้สกรูเนี่ยยึดนะครับเจ้า 3D print เนี่ยเข้ากับฐานได้นะครับคือวิธีนี้เนี่ยเวลาที่เราขนย้ายเครื่อง 3D print เนี่ยเครื่อง 3D print มันจะได้ไม่เขย่าอยู่ในกล่องนะครับคือมันจะติดกับกล่องไปเลยทีนี้สุดท้ายแล้วก่อนที่ผมจะทำการยึดนะครับผมจะเอาชิ้นบนนะมาประกอบดูก่อนชิ้นบนก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ต้องวางให้พอดีนะครับสังเกตว่าตรงด้านบนเนี่ยมันจะมีช่องยาวๆตรงนี้นะครับซึ่งช่องตรงนี้นะครับมันจะพอดีกับหัวปริ้นเพราะเวลาที่เราป้อนพลาสติกลงไปในเครื่องนะครับมันจะต้องป้อนบริเวณหัวปริ้นตรงนี้ซึ่งหัวปริ้นเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ซ้ายขวาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องตั้งตำแหน่งตรงนี้ให้มันพอดีนะโอเคเสร็จแล้วนะครับผมจะทำการมาร์กรูนะแต่ว่าผมไม่มีปากกาที่สามารถเข้ารูขนาด3มิลตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาร์กด้วยดอกสว่านไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเจาะรูตรงนี้อยู่แล้วตัวยึดเนี่ยผมจะยึดให้มันชิดทั้ง2ฝั่งของน็อตเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ช่วยไม่ให้เครื่องปริ้นเนี่ยขยับซ้ายขวาได้ด้วยดูสิคือประเด็นคือโอเคมาร์กได้สวยงามเสร็จแล้วเราก็ยกเครื่องปริ้นออกมาก่อนนะได้แหละเจาะเลยนะโลดเสร็จแล้วนะครับเราทำการตับเกี่ยวด้วยดอกตับนะ
ลังจากที่เราทำความสะอาดฐานเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาเครื่องปริ้นมาวางแล้วนะช่วงเวลาแห่งความจริงโอเคผมคิดว่าอะคริลิกนะครับมันน่าจะแข็งแรงพอจะรับแรงจากสกรูได้นะยังดูไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงโอเคเรียบร้อยแล้วเอาละครับตอนนี้นะครับผมได้ประกอบกล่องไปแล้ว5ด้านนะครับเหลือแค่ด้านหน้าด้านเดียวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเช็ดฐานด้านล่างนะครับรวมถึงแปะตุ่มสำหรับรับน้ำหนักนะผมจะยกกล่องนี้นะครับพลิก90องศานะตอนนี้แหละจะเป็นจังหวะที่เราวัดใจกันว่าพาร์ท 3D พิมพ์ที่เราพิมพ์มาเพื่อยึดนั้นมันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่านะครับและกล่องจะแข็งแรงพอหรือเปล่าโอเคนะ โอเคว้า นี่พรูซ่า90องศานี่นะครับอันนี้ก็คือใต้ท้องของเครื่องพรูซ่านะ Amazing มากนี่อย่าลืมนะว่าตอนนี้เครื่องพรูซ่ามันลอยอยู่กับอากาศด้วยการยึดด้วยชิ้นส่วน 3D Print 4 ชิ้นของเราอันนี้นะครับทีนี้ตอนนี้ฐานด้านล่างเนี่ยมันเป็นแผ่นอะคริลิกเรียบๆนะครับเวลาที่เราไปวางบนโต๊ะเนี่ยเกิดมันมีความไม่เรียบหรืออะไรเงี้ยมันก็จะกระดกได้หรือว่าแผ่นอะคริลิกเนี้ยก็จะเป็นรอยเร็วมากๆนะครับวิธีแก้ก็คือเราอยากจะติดเหมือนเป็นตุ่มขาเอาไว้นะครับเพื่อให้อะคริลิกส่วนใหญ่เนี่ยมันลอยออกจากพื้นนะโดยที่ผมจะใช้ตุ่มอันนี้นะครับเป็นตุ่มสติกเกอร์นะเป็นตุ่มยางกันลื่นนะครับผมจะแปะตามจุดต่างๆที่พรูซ่าเนี่ยมันกดอยู่กับอะคริลิกเพื่อที่เวลาที่เราวางมันลงแล้วเนี่ยน้ำหนักของพรูซ่าเนี่ยจะได้ลงบนตุ่มโดยตรงนะครับก็คือผมก็จะติดที่ขาของพรูซ่าเลยเสร็จแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับตรงเนี้ย2จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่สัมผัสพื้นของเครื่องพรูซ่าเราก็จะแปะตุ่มตรงนี้ด้วยคือจริงๆใส่ถุงมือเนี่ยมันทำให้ทำงานยากขึ้นนะครับแต่ว่ามันทำให้เราไม่ต้องเช็ดอะคริลิกเยอะมากเสร็จแล้วนะผมก็จะแปะตุ่มที่4มุมของกล่องด้วยนะครับเพื่อรับน้ำหนักของตัวกล่องเองโอเคเรียบร้อยใช้ตุ่มไปทั้งหมด10ตุ่มด้วยกันเสร็จแล้วนะเราก็จะพลิกมันกลับมานะครับกล่องอะคริลิกเนี่ยถ้าเกิดติดครบ6ด้านแล้วเนี่ยมันน่าจะแข็งแรงมากๆไปเลยนะตอนนี้ด้านนี้มันยังอาจจะเผยได้นิดหน่อยนะครับสังเกตนะว่าเราจะมีพื้นที่เหลือด้านหลังของกล่องค่อนข้างเยอะนะตรงนี้ผมกะจะเอาไว้ใส่วงจรเกี่ยวกับอาจจะมีพัดลมในอนาคตหรือว่าอาจจะมีไฟ LED นะครับก็เดี๋ยวจะเอาไว้ด้านหลังตรงนี้แหละนะครับมันยังมีที่ว่างอยู่เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันก็หลบแค่ตรงแผ่นถาดตรงนี้แค่นั้นเองโอเคเสร็จแล้วนะครับผมจะยกกล่องนี้ขึ้นไปไว้ด้านบนก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำแผ่นด้านหน้ากันซึ่งแผ่นด้านหน้านี้จะเป็นแผ่นที่ผมอยากทดลองวิธีการเปิดประตูแบบใหม่ที่ผมคิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กด้านหน้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นประตูเปิดได้นะครับซึ่งผมก็ให้เขาแกะฝ้าเป็นโลโก้ของมีพลัสเรียบร้อยนะครับในส่วนของบานพับนะครับผมก็จะใช้บานพับแบบเป็นบานพับอะคริลิกนะครับก็ซื้อร้านเดียวกับร้านอะคริลิกนั่นแหละบานพับเนี่ยผมเลือกตัวใหญ่สุดมาเลยนะครับเพราะว่าผมอยากได้พื้นที่ในการเชื่อมมันเยอะๆหน่อยแต่ว่าก่อนที่เราจะติดบานพับนะสังเกตว่าบนบานประตูเนี่ยมันมีรูอยู่4รูนะครับ
ซึ่งรูนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำกลไกในการเปิดปิดของประตูนี้นะครับอันดับแรกเราต้องมาเติมรูนี้ให้เต็มซะก่อนอันดับแรกเลยคือผมจะตัดเทปฟ้านะครับมาแปะรูด้านหน้าไว้ก่อนนี่แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านเสร็จแล้วนะผมก็จะเอาอะคริลิกนะครับผมเลเซอร์อะคริลิกมา2ขนาดนะทั้งหมดที่คุณเห็นเป็นเนี่ยคือ6มิลนะครับแต่ผมเลเซอร์อะคริลิก3มิลมาด้วยเป็นวงกลมแบบนี้นะครับพอเราแกะสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วนะเราก็จะใส่อะคริลิก3มิลเนี้ยลงไปในรูที่เราแปะเทปไว้นะครับให้มันลงไปติดกับเทปด้านล่างเลยโอเคทำแบบนี้ทั้งหมด4รูเลยนะเสร็จแล้วเราก็จะผสมกาวอีพ็อกซี่นะกาวนี้เป็นกาวที่เราซื้อมาตั้งแต่แบบทำมีพลัสใหม่ๆทุกวันนี้ก็ยังน่าใช้ได้อยู่นะแล้วเราก็จะเอาอีพ็อกซี่เนี้ยหยดลงไปในรูตึ้ง1หยดก็น่าจะพอแล้วมั้งแล้วเราก็จะเอาแม่เหล็กนะครับใส่ลงไปกดนิดนึงนะครับเพื่อให้อีพ็อกซี่เนี่ยมันทั่วถึงอยู่ข้างในนะเดี๋ยวผมเลื่อนออกมานิดนึงเดี๋ยวผมติดแม่เหล็ก2อันแล้วมันกระโดดมาชนกันที่สำคัญนะครับคือต้องให้แน่ใจว่าแม่เหล็กที่เราใช้เนี่ยมันเป็นขั้วเดียวกันมันใส่ด้านเดียวกันแล้วก็ต้องให้แน่ใจว่าเทปด้านล่างมันเสมอเรียบเสมอดีนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนกันนะครับกับ8รูนี้นะก็คือใส่อะคริลิกเข้าไปก่อนแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่าง4รูนี้กับ2รูนี้นะครับคือ4รูนี้เราต้องเรียงแม่เหล็กสลับขั้วกันนะซึ่งเราจะต้องทำให้มันสอดคล้องกับแม่เหล็กที่อยู่บนประตูด้วยนะครับเพราะว่านี่จะเป็นหนึ่งในกลไกในการเปิดปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจำเป็นจะต้องเรียงอะคริลิกชุดนี้นะครับตามที่มันควรจะติดตั้งจริงๆเพื่อไม่ให้ผมงงนะเวลาเราทำอีพ็อกซี่นะครับเราต้องใส่ถุงมือเพื่อไม่ให้อีพ็อกซี่โดนมือเราแต่ว่าข้อควรระวังก็คือเวลาที่เราใส่ถุงมือนะครับเราจะไม่รู้ว่าอีพ็อกซี่เปื้อนมือเราหรือเปล่านะครับแล้วเราเอามือเราไปจับชิ้นงานเนี่ยชิ้นงานจะเป็นรอยอีพ็อกซี่นะครับซึ่งมันเอาออกยากมากๆเราก็จะหยดอีพ็อกซี่ลงไปเหมือนเดิมนะสังเกตว่าผมพยายามจะใช้อุปกรณ์ในการแตะนะครับเพราะว่าผมไม่อยากใช้มือเดี๋ยวเผื่อผมมือเลอะหรืออะไรเดี๋ยวนะเกือบไปแล้ว2อันนี้ขั้วเดียวกันนะผมจะติดมันพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะได้ไม่งงเราต้องผสมอีพ็อกซี่ให้ถูกส่วนนะเพราะว่าถ้าอันนี้ผมน่าจะผสมฮาร์ดเดนเนอร์เยอะเกินไปนะครับมันจะแห้งเร็วเกินไปไม่นี่คือสิ่งที่ผมกลัวเลยคือการวางไว้ข้างๆกันเนี่ยมันจะดูดกันดีนะที่ติดเทปไว้ไม่งั้นเละแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคเกือบไปแล้วที่ผมไม่เหล็กมันลอยๆแต่นี่คือเพื่อดูขั้วมันนะครับโอเคทีนี้ตอนนี้ต้องระวังสุดๆไปเลยนะเพราะว่า2อันนี้มันจะพยายามดูดเข้ามาหากันMission Impossible มากพามโอเคอย่างกับกู้ระเบิดนะครับทำงานกับแม่เหล็กเนี่ยมันแบบปึ๊บปั๊บเลยนะถ้าเกิดมันเสียคือเสียเลยนะครับโอเคทีนี้ระหว่างที่เรารอให้อีพ็อกซี่มันเซตตัวแบบจริงๆแบบแข็งๆนะครับเราจะมาประกอบ2ชิ้นนี้เข้าด้วยกันก่อนนะครับจริงๆแล้วผมอยากได้ชิ้นนี้นะครับเป็นรูปตัว C นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราสั่งเลเซอร์รูปตัว C อย่างนี้เลยเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาจะเอาอะคริลิกนะครับขนาดเท่านี้แล้วก็มาตัดชิ้นนี้ทิ้งไปซึ่งมันจะแพงและโลกร้อนมากนะครับก็คือเปลืองวัสดุมากๆและนี่คือความแตกต่างใหญ่ๆเลยนะของการทำเลเซอร์กับการทำ 3D Print คือหลักการสร้างมันไม่เหมือนกันแม้ว่ามันจะเป็นการทำงานแบบ Digital Fabrication เหมือนกันคือการทำงานสร้างงานจากดิจิตอลก่อนแล้วค่อยมาสร้างชิ้นงานเนี่ยแต่ว่าความแตกต่างก็คือการทำเลเซอร์เนี่ยมันคือการทำงานโดยการเอาวัสดุออกนะครับแต่ว่าการทำ 3D Print เนี่ยมันคือการเพิ่มวัสดุเข้าไปซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามสอนเรื่องนี้ในตอนต่อๆไปของ Mi Plus แล้วกันนะครับแต่ว่าอันดับแรกเรามาประกอบอันนี้กันก่อนข้อดีของการใช้สกรูสแตนเลสคือคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะปลิวไปติดแม่เหล็กนะเพราะว่าแม่เหล็กมันดูดสแตนเลสไม่ได้สังเกตไหมว่าผมใช้สกรูสแตนเลสถึง4ตัวในการยึดให้มันเป็นรูปตัว C แต่ถึงมันเป็น4ตัวแล้วก็ตามเนี่ย
มันก็ยังมีการให้ตัวได้มากอยู่ดีนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องหยอดน้ำยาเชื่อมอะคริลิกซ้ำลงไปอีกทีนึงแต่ก็ยังไม่เท่ากับการทำให้มันเป็นตัว C แบบวัสดุชิ้นเดียวนะแต่อย่างที่บอกมันเปลืองมากนะครับผมขอโทษนะจริงๆผมควรจะใส่หน้ากากกันกลิ่นด้วยนะครับเพราะว่าเราทำงานกับสารเคมีเยอะมากแต่ผมพูดไปด้วยนะผมเลยใส่หน้ากากไม่ได้จริงๆถ้าเพื่อนๆทำเองเพื่อนๆควรใส่หน้ากากนะครับไม่ว่าจะน้ำยาประสานหรือว่าเชื่อมท่อหรือว่าอีพ็อกซี่เนี่ยนะเป็นไอระเหยของสารเคมีทั้งนั้นเลยนะครับหรือจริงๆปัญหาคือมีพลาสติกพูดเยอะไปนะโอเคประมาณนึงนี่วิธีการเก็บผู้กันที่ไม่หายที่สุดที่ผมเคยใช้มานะปกติเนี่ยมันจะผู้กันจะปนๆกันอันนี้ผู้กันอะคริลิกก็อยู่กับขวดน้ำยาเชื่อมอะคริลิกต่อมาเราจะมาติดบานพับกันดีกว่านึกภาพตามนะอันนี้เป็นประตูใช่ไหมครับเวลาเราตั้งจริงๆเนี่ยฝั่งนี้คือพื้นฝั่งนี้คือเพดานถูกปะเวลาที่เราเปิดเนี่ยนะครับน้ำหนักของตัวฝาเนี่ยมันพยายามจะกดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะติดฝาให้มันอยู่ชิดบนเอาไว้ผมจะเลื่อนเฟรมลงแบบนี้นิดนึงนะครับการติดอะคริลิกให้เนียบเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะคือแผนสำรองคือถ้าบานพับนี้รับน้ำหนักประตูไม่ได้นะผมจะยิงสกรูเลย นะครับเรามีสกรูอะคริลิกด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์นะครับตอนนี้เรากำลังไขสกรูนี่นะเข้าไปในช่อง6ช่องทางด้านหน้านะครับรูตรงนี้เนี่ยผมทั้งตับเกลียวแล้วก็ทั้งขยายปากรูนะสำหรับน็อตเพื่อให้น็อตมันฝังทะลุมาอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่ออะไรเดี๋ยวทำให้ดูนะนี่อยากให้เห็นตรงที่เราแปะเทปไปมากเลยว่ามันเนียนแค่ไหนโอ้ฟินมากนะครับคือฝั่งนี้มันฝั่งที่แปะเทปนี่มันเรียบไปเลยนะอีพ็อกซี่มันไหลมาเชื่อมนะครับเมื่อกี้ผมประกอบตัว C ผิดด้านนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังแก้ทันโอเคนี่นะครับทีนี้เราก็จะเอาชิ้นนี้นะมาเข้าไปแบบนี้เมื่อกี้ผมประกอบชิ้นนี้กลับด้านนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแกะได้โอเคสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้นะช่วงเวลาแห่งความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมยกขึ้นมาก่อนเห็นไหมครับว่าพอผมยกประตูขึ้นมาเนี่ยประตูมันไม่เปิดนะครับเพราะมันถูกแม่เหล็กดึงไว้อยู่ชิ้นตัว C ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมีแม่เหล็กอยู่2ชุดใช่ไหมชุดหนึ่งเนี่ยเรียงให้ผลักกับประตูชุดหนึ่งเนี่ยเรียงให้ดูดกับประตูเพราะฉะนั้นถ้าผมเลื่อนอะคริลิกตัว C ตัวนี้ประตูก็จะเปิดแล้วมันจะปิดไม่ได้ด้วยนะถ้าไม่เลื่อนกลับนะครับทีนี้พอผมเลื่อนตัว C กลับปุ๊บมันก็จะปิดแล้วล็อกเลยเจ๋งโอเคทีนี้เราจะเอาชิ้นนี้นะไปประกอบกับตู้ข้างบนนะครับที่เหลือนะครับก็คือการติดกล่องควบคุมเข้าไปนะครับแต่เดิมเนี่ยผมออกแบบให้กล่องนี้นะครับเราสามารถติดแผงควบคุมไว้ด้านหน้าแบบนี้โดยที่มันจะมีช่องอยู่ด้านหน้านะครับซึ่งเวลาเราประกอบเนี่ยเราจะเอาเนี้ยวางเข้าไปก่อนแล้วก็เอาอะคริลิกแผ่นข้างหน้าเนี่ยประกอบปมขาของเจ้ากล่องคอนโทรลเนี่ยเข้าไปเลยแต่การออกแบบของผมมันผิดพลาดนิดหน่อยนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมทำระยะนี้นะครับเป็นระยะประตูซึ่งพอประตูเปิดมาเนี่ยมันจะไม่ชนกล่องนี้แต่ผมไปทำไอ้ระบบกลไกเนี่ยนะซึ่งทำให้ประตูเนี่ยมันอยู่ต่ำลงมาอีกประมาณ2เซนนะครับเพราะถ้าผมติดกล่องตรงนี้เนี่ยเวลาเปิดประตูมาปุ๊บมันจะชนกับกล่องนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะของการทำงานในดิจิตอลเนี่ยบางทีเราลืมคิดถึงบางอย่างไปถ้าเกิดเราสร้างมันด้วยมือจริงๆเนี่ยเราจะเห็นปัญหานี้ก่อนที่มันจะเสร็จนะครับแต่ว่าอันนี้คือเราเลเซอร์มาแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วการเอาแผงควบคุมไว้ข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งเพราะว่าสังเกตว่ากล่องเนี่ยมันยื่นออกมาจากโต๊ะค่อนข้างมากนะครับถ้ามันแผงควบคุมมันยื่นออกมาอีกเนี่ยเวลาผมเลื่อนเก้าอี้อะไรเงี้ยแล้วก็เอี้ยไปชนเนี่ยมันเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาแผงควบคุมเนี่ยไปไว้ด้านบนแทนซึ่งด้านบนเนี่ยนะมันจำเป็นที่จะต้องไว้ตัวม้วนพลาสติกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางไว้ตรงนี้ก็จะไม่เกะกะนะครับเดี๋ยวผมต้องเจาะรูใหม่ด้านบนเพื่อเอาสายไฟเนี่ยขึ้นมาที่กล่องคอนโทรลนะแล้วมันก็จะมีรูตรงนี้นะครับด้านหน้าที่เราเลเซอร์ผิดเนี่ยซึ่งไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า2จุดนี้ผมสามารถที่จะทำ 3D print นะครับชิ้นส่วนออกมาประกอบเพิ่มเติมได้เดี๋ยวติดให้ดูนะอันนี้เป็นกระดาษเทมเพลตที่ผมเขียนจากคอมพิวเตอร์นะผมทำขึ้นมาเพื่อจะได้ไม่ต้องวาดลงไปเป็นอะคริลิกนะครับเราเจาะรูตามนี้ได้เลย
างซะน้อยเองนะคิดได้ตอน2 รูสุดท้ายผมวัดขนาดสายของบอร์ดแล้วเนี่ยมันต้องใช้รูขนาด20 มิลเลยนะจริงๆสายเนี่ยนะถ้าเกิดว่าผมสั่งเลเซอร์เนี่ยผมคงทำช่องเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนหัวมันนะครับแต่เนื่องจากมาเจาะทีหลังเนี่ยเราต้องใช้ดอกสว่านเพราะฉะนั้นเจาะเป็นรูปวงกลมเนี่ยมันง่ายกว่าทีนี้พอรูมันใหญ่แบบนี้สายมันก็จะไหลขึ้นไหลลงได้ง่ายนะครับผมก็เลยทำตัวปิดมาด้วยโอเคซึ่งตัวปิดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ล็อกสายให้อยู่กับที่ไว้นะครับอันนี้เป็นแบบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของผมนะไม่ได้อยู่ในดีไซน์ตอนแรกโอเคตรงนี้ผมเว้นร่องไว้ให้พอดีกับสายนะสายมันจะไม่ถูกหนีบนะครับคือเนี่ยเป็นข้อดีของการทำแบบในคอมพิวเตอร์เลยนะคือมันจะได้งานออกมาค่อนข้างเป๊ะแค่คุณอย่าออกแบบผิดก็พอนะโอเคเนี่ยสายมันก็จะไม่สามารถตกลงไปได้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะต่อหน้าจอแล้วก็วางหน้าจอไว้ข้างบนแบบนี้ได้นะครับโอเคแล้วสุดท้ายนะครับเราก็มาปิดรูที่เราเจาะผิดไปนะด้วยป้ายที่เรา 3D print ขึ้นมาซึ่งป้ายนี้เราปริ้นให้รูมันเทเปอร์มาแล้วนะครับเราฝังหัวน็อตได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งคว้านก่อนโอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Prusa Box ของเรานะหรือว่ากล่องใส่ Prusa ของเราตอนแรกนึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่จะง่ายนะแต่ว่ากินเวลาทำนานมากนะครับแล้วก็ได้ใช้สมองในการแก้ปัญหาปกติเนี่ยคุณจะไม่ค่อยได้เห็นผมทำอะไรมาร์กแรกในรายการให้ดูนะครับเพราะมันมีความผิดพลาดเยอะแต่ว่ากล่องนี้เนี่ยไม่อยากทำมาร์ก2นะเพราะมันแพงเพราะนั้นเนี่ยพยายามทำมาร์กแรกให้เวิร์กนะครับผมถือว่านี่เป็นมาร์กแรกที่ดูดีมากนะคือมันแก้น้อยปกติมาร์ก1มันจะแก้เยอะมากนะครับซึ่งสิ่งที่ผมคิดว่าน่าปรับปรุงในมาร์กต่อไปเนี่ยก็คือไอประตูที่ผมทดลองทำนะครับกลไกที่ผมใช้ในการเลื่อนเนี่ยผมใช้น็อตนะครับเป็นตัวรับอะคริลิกซึ่งมันค่อนข้างฝืดเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะต้องใช้เป็นลูกปืนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมออกแบบโดยความประหยัดที่นะแล้วก็ประหยัดเงินไม่ต้องซื้อลูกปืนนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันจะเปิดยากนิดนึงแล้วก็ไอเดียคือผมอยากจะทำให้มันไม่มีปุ่มเปิดแล้วคุณก็ไม่สามารถเอามือเปิดได้นะครับคุณต้องใช้เกลียงซึ่งมันต้องใช้คู่กับการทำ 3D อยู่แล้วเนี่ยในการสอดเข้าไปด้านข้างตู้แล้วก็เปิดแบบนี้นะครับเพราะนั้นตอนขนย้ายตอนอะไรเนี้ยประตูมันก็จะไม่เปิดเองนะปกติถ้าเกิดเป็นประตูแม่เหล็กเนี่ยคุณต้องออกแรงดึงใช่ไหมครับแล้วบางทีความรู้สึกมันเหมือนมันเปิดได้หรือเปล่านะสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดเนี่ยเขาก็จะพยายามเปิดถ้ามันมีล็อกมีอะไรเนี่ยมันก็จะพังเพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่มีที่จับไปเลยอาจจะปลอดภัยกับระบบมากกว่านะครับเวลาจะเปิดก็จิ้มแบบนี้นะนะครับก็จริงๆตอนแรกคิดว่าจะทำระบบหนังสติ๊กหรือว่าสปริงนะในการดึงกลไกกลับมาแต่ว่าคิดไปคิดมาก็ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเอามือดันแค่นี้ก็ง่ายดีถ้าไม่ดันก็แค่ปิดไม่ได้นะก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบตอนนี้กันนะเช่นเคยครับถ้าคุณอยากจะสนับสนุนมี plus นะครับคุณสามารถช่วยได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ครับและถ้าคุณยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe กดเลยและอย่าลืมกดปุ่มระฆังด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆมาครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนมีอะไรอยากลองปริ้นอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ DIY ดีๆที่นี่มี plus channel ครับสวัสดีครับ